วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระปุกนะครับผมเป็นกระปุกของใส่คุกกี้นะครับเป็นกระปุกพลาสติกนะครับผมก็จะนำมากลับมาใช้ประโยชน์กันนะครับเป็นโหลพลาสติกใสครับผมเนื้อดีเลยครับผมแข็งแรงครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระปุก